ตรวจสอบข้อมูลจากกรมอุตุนิยมวิทยายังคงประกาศเตือนเรื่องพายุฤดูร้อนบริเวณประเทศไทยตอนบนกันอย่างต่อเนื่องสังเกตเลยนะคะว่าพื้นที่ประเทศไทยยังคงมีความร้อนปกคลุมอยู่เมื่อร้อนสะสมกันแบบนี้เจอกับปัจจัยความชื้นเจอกับลมที่เป็นลมใต้และลมตะวันออกเฉียงใต้มากระทบจึงทำให้ระยะนี้ไปจนถึงวันที่11พฤษภาคมยังมีฝนตกนะคะดูกลุ่มฝนจากโมเดลจำลองสภาพอากาศจะเป็นลักษณะสีเขียวสีเหลืองนี่นะคะกระจายอยู่ทั่วทุกภูมิภาคของประเทศไทยโดยมากแล้วจะอยู่ทางตอนบนของประเทศดังนั้นใครที่จะทำกิจกรรมกลางแจ้งช่วงนี้ต้องระมัดระวังลมกระโชกแรงลูกเห็บตกฟ้าผ่าหรือว่ากิ่งไม้โค่นล้มลงมารวมถึงสิ่งปลูกสร้างด้วยส่วนภาคใต้ก็มีฝนเหมือนกันนะคะโดยเฉพาะฝั่งอันดามันฝนค่อนข้างหนักแล้วก็จะมีคลื่นสูงด้วยดังนั้นออกเดินเรือด้วยความระมัดระวังค่ะ